ไม่ใช่แค่ตอนเราแต่ว่าองค์รวมทั้งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากเล่นเรื่องนี้โดยตั้งแต่ตอนนั้นอยู่แล้วเอาจริงๆอยากเป็นนางเงือกรีดทูครั้งแรกเนี่ยขนลุกเพราะว่าบทแซ่บมากเรื่องที่จะได้ออนหรือไม่ได้ออนเนี่ยก็แล้วแต่มันเพราะว่าเราทำเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราได้รับบทนำอะค่ะเราก็รู้สึกว่าความรับผิดชอบของเราอะมันเพิ่มขึ้นมากสวัสดีค่ะเปเปอร์พิยดาค่ะรับบทเป็นเฟิร์นค่ะเอาจริงๆอยากเป็นนางเงือกตอนเด็กก็อยากเป็นนักแสดงเลยแหละค่ะจริงๆอ่ะหนูไม่รู้ตัวเองเลยด้วยซ้ำว่าหนูอยากเป็นนักแสดงตอนไหนคือตอนเด็กคือเป็นคนขี้อายมากคนหนึ่งคือครูให้ออกไปเล่านิทานภาษาไทยโบโบเบเบ้ก็ทำไม่ได้ขาสั่นจนไม่รู้มันไปจับพลัดจับผลูตอนไหนคืออยู่ดีก็อยากเป็นนักแสดงแล้วก็เริ่มหาช่องทางมาเรื่อยๆค่ะตอนนั้นเหมือนมีเทรนด์คือถ้าใครในโรงเรียนตอนนั้นทำช่อง YouTube คือคนเก๋คือเลิศทำเลยเปิดช่องเลยตอนนั้นอยู่แคนทีนกินข้าวกับเพื่อนอยู่ก็ถามว่าเฮ้ยทำช่อง YouTube ดีปะชื่ออะไรดีเพื่อนก็เป็นคนตั้งให้ชื่อก็คือไม่ได้มีที่มาที่ไปอะไรมากคือแค่กินขนมชูครีมอยู่แล้วตอนนั้นคือตั้งชื่อเลยว่าชูครีมแค่นั้นพอเริ่มทำมาได้สักพักหนึ่งเนี่ยเปเปอร์ก็ได้มีโอกาสไปงาน Open House ค่ะแล้วก็ได้ถ่ายรูปโพสต์ลง Facebook เป็นรูปแบบใส่ชุดนักเรียนแต่ว่าผมยาวเพราะว่าตอนนั้นเหมือนปิดเทอมอยู่ด้วยอะไรเงี้ยคือตื่นมาปุ๊บ Facebook ระเบิดทักอินบ็อกซ์มาเยอะมากโทรมาเยอะมากซึ่งไม่รู้ว่าเอาเบอร์เรามาจากไหนด้วยซ้ำอะไรเงี้ยผลงานชิ้นแรกในวงการเหรอฮะถ้านับเป็นชิ้นใหญ่ๆก็คือเป็นซีรีส์เลยแต่ถ่ายไม่จบทั้ง2เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเหมือนตอนนั้นคือเดินอยู่หน้าโรงเรียนอันนี้คือก่อนทำบล็อกเกอร์ก่อนทำทุกอย่างเลยนะคะตอนนั้นเดินอยู่หน้าโรงเรียนแล้วก็มีโมเดลลิ่งมาขอคอนแทคแล้วเขาก็เอาไปแคสซีรีส์ติดปุ๊บก็ถ่ายไปเป็นซีรีส์หนังผี ถ่ายไปก็คือถ่ายไม่จบก็เกลก่อนมาอีกอันนึงเราก็หาแคสมาเหมือนกันเป็นซีรีส์เหมือนกันเป็นค่ายดังเลยอันนี้ก็ถ่ายไม่จบเหมือนกันไม่รู้เหตุผลอะไรนะคะก็เหมือนเขาก็หายไปเลยแล้วก็ไม่เป็นไรหลังจากนั้นก็มาเป็นบล็อกเกอร์ค่ะจริงๆไม่กล้าเรียกว่าตัวเองเป็นบล็อกเกอร์เต็มตัวเพราะว่าเราใช้เทคนิคแต่งหน้าโดยที่แบบเราไม่ได้มีความรู้เราไม่ได้เรียนมาแบบจริงๆจังๆแต่ว่าเราก็ใช้จากประสบการณ์ส่วนตัวแล้วมันดีส่วนใหญ่ช่องของเปเปอร์ที่เปเปอร์ทำคือใช้อะไรแล้วมันดีเทคนิคอะไรทำกับตัวเองแล้วมันดีคือบอกอันนั้นคือเราไม่ได้มีการแบบอันนี้มีอันนี้นะส่งผลให้ร่างกายเราดีหรือว่าเทคนิคนี้ถูกต้องนะอะไรแบบนี้ค่ะคือแต่งแบบไหนก็ได้ออกมาสวยก็เท่ากับจบแล้วของเปเปอร์ขอแค่เราได้แสดงถือว่าเปเปอร์ถือว่าตรงนั้นเป็นประสบการณ์ทั้งหมดคือขอแค่เราได้ลองทำได้เรียนรู้ว่าหน้ากล้องเป็นยังไงหน้าเซตเป็นยังไงเขาทำกันยังไงหลังมอเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นประสบการณ์เรื่องที่จะได้ออนหรือไม่ได้ออนเนี่ยก็แล้วแต่มันเพราะว่าเราทำเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหลังจากที่รูปนั้นถูกแชร์ไปเยอะมากในโซเชียลใช่ไหมคะพี่ชีวินก็ได้ทักมาจะชวนมาแคสนะเป็นซีรีส์ของค่ายก็พี่เอทำนะอะไรแบบเนี้ยค่ะคือเรื่อง Why Are You ค่ะเรื่องนั้นเป็นเรื่องแรกที่ได้ร่วมงานกับพี่ชีแล้วเป็นเรื่องแรกที่ได้ออนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเปเปอร์รู้สึกฟูลฟิลนะตรงนั้นรู้สึกว่าแบบมันได้เห็นผลงานตัวเองเราได้เห็นตัวเราในหน้าจอแล้วอะไรแบบเนี้ยค่ะคือจริงๆก็รู้สึกว่าพอได้มาเป็นตัวนำจริงๆเนี่ยก็ได้ทำสักทีแบบลงมาเต็มได้ทำแบบทุกกระบวนการเวิร์กช็อปจนมันออกมาเป็นผลงานรู้สึกดีใจตัวละครที่เขาให้เรามาเนี่ยเราก็มีความคล้ายๆตัวเราเองอยู่แล้วแค่แบบปรับเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆก็อยากเล่นเพราะว่าบทมันแซ่บคืออ่านรันรีดทูครั้งแรกเนี่ยขนลุกเพราะว่าบทแซ่บมากไม่ใช่แค่ตอนเราแต่ว่าองค์รวมทั้งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากเล่นเรื่องนี้โดยตั้งแต่ตอนนั้นอยู่แล้วพอเราได้รับบทนำอะค่ะเราก็รู้สึกว่าความรับผิดชอบของเราอะมันเพิ่มขึ้นมากเราต้องมีเวลาให้กับตรงเนี้ยมากขึ้นจริงๆจังๆมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าโดยส่วนตัวของเปิ้ลก็ชอบนะแบบ1คือได้มาเจอทุกคน2คือได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบเวิร์กช็อปนู่นนี่นั่นถึงแม้ว่าจะเลิกดึกมาบ่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือเราชอบตรงนี้เราก็เลยรู้สึกว่า
เราไม่ได้แบบเหนื่อยที่จะทำความท้าทายในการเป็นเฟิร์นเหรอคะเปเปอร์คิดว่าน่าจะเป็นความสัมพันธ์เพราะว่าความสัมพันธ์ของเฟิร์นอาชิโมะเนี่ยเปเปอร์คิดว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เราไม่เคยเจอจังๆกับตัวเองพูดง่ายๆก็คือมันรู้สึกไกลตัวแล้วก็ไม่เคยมีประสบการณ์ทางด้านนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ในเมื่อเราได้รับบทเป็นเฟิร์นแล้วเนี่ยเราก็ต้องลงไปเล่นให้รู้ว่าความสัมพันธ์แบบนี้มันเป็นยังไงมันจะรู้สึกยังไงท้าทายได้ค้นหามันได้ react กับมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเปเปอร์ว่ามันเป็นความท้าทายนะตรงนี้มากกว่าสิ่งที่เฟิร์คิดว่าวอลไบจะให้อะไรกับคนดูคือเปเปอร์อย่างแรกเลยคือได้ความบันเทิงแล้วก็คือส่วนตัวเปเปอร์เองอะเล่นเรื่องเนี้ยเปเปอร์ก็ได้มุมมองอะไรต่างๆมากมายเพิ่มเข้ามาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งมุมมองเรื่องความสัมพันธ์หรือว่าความรักหรือว่ามันก็คงจะมีแง่คิดอะไรให้แบบได้เห็นอะไรเงี้ยจริงๆรอดูเหมือนกันว่าทุกคนได้อะไรอยากรู้ก็ฝากนะคะซีรีส์นะคะเรื่อง Wall of Wine ตอนเมียนะคะทุกวันอังคาร 3 ทุ่มนะคะทาง AIS Play นะคะ